20 ล้าน ฉันให้ 20 ล้าน ว่ายังไงคะ ฉันตั้งราคาให้ 20 ล้าน ถ้าคุณตกลง ฉันขอซื้อราคานี้เลยละกัน ประธานโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ โสดายาค่ะ ฉันชื่อโสดายา และสำหรับการนำเสนอเครื่องเพชรชิ้นต่อไปนะครับ ผมขอนำเสนอด้านนี้เลยนะครับ เป็นสร้อยคอนะครับที่นำเพชรเนี่ยมาร้อยเรียงต่อกันนะครับ พร้อมกับตุ้มหูนะครับเข้าชุดนะครับ คืออยากจะบอกจริงนะครับว่าชิ้นนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากเลยนะครับ คือสร้อยชิ้นนี้นะครับนำมาต่อกันถึง 120 ชิ้นครับผมคือชุดนี้จะเป็นเข้ากันเข้าชุดที่ ไม่มีใครสนใจงานกันแล้ว ออกแบบโดย ก็น่าอยู่หรอก ทั้งสวย ทั้งรวย แถมยังดูน่าลึกลับอีกต่างหาก เป็นใครมาจากไหนกัน หนูได้ยินคนในงานเขาเมากัน สงสัยจะเป็นเศรษฐีใหม่ เพราะว่าไม่มีใครเคยเห็นหน้า ไม่เคยมีใครได้ยินชื่อคุณโสดายามาก่อน พี่นิก พี่นิก นุชว่าไงนะ ก็เห็นนิ่งไป เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอก พี่ก็แค่คิดอะไรเพลินๆนะ งั้นนุชไปห้องน้ำก่อนนะ อืมเกิดอะไรขึ้นพี่นิก คุณ ที่เราเจอกันที่พระธาตุนาดูลจำได้ไหมคะจำได้สิคะ ฉันไม่ลืมหรอก นี่ค่ะ คุณทำได้ยังไงคะเนี่ย ข้อต่อมันหลวมนะคะ ฉันก็เลยซ่อมให้ชั่วคราว คุณจะได้ใส่ก่อน ยังไงก็ไปให้ที่ร้านซ่อมดีๆอีกทีแล้วกันนะคะ แต่ที่คุณซ่อมให้เนี่ย มันแทบจะเหมือนเดิมเลยนะคะ ดูเผินๆไม่รู้เลยอะว่าเพิ่งขาดมา เรื่องแบบนี้เนี่ยจิวเวลรี่ดีไซเนอร์คนไหนก็ทำได้ค่ะ คุณเป็นจิวเวลรี่ดีไซเนอร์เหรอคะ ไม่น่าล่ะ เครื่องประดับบนตัวคุณแต่ละชิ้นเก๋ๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณค่ะ งั้นจะขอตัวก่อนนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ช่วยซ่อมสร้อยให้ แล้วก็ขอโทษนะคะที่เดินชนคุณนะ เราเจอกันค่ะ
ขอเครื่องดื่มเพิ่มหน่อยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณอนิก กิดาการ คุณรู้จักผมด้วยเหรอครับ ฉันรอเจอคุณมาตลอดเลยค่ะ โสดายาค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ แอป CS 3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลย ไม่อยากพลาดละครสนุกกด subscribe ไปไว้นะคะ